มาจ้ามาจ้ามาจ้าวันนี้แกงปลากดใบส้มแป้นปลาเก็บใบส้มมาให้ค่ะเลยไปซื้อปลากดมาแกงหาปลาดุกทะเลไม่ได้วันนี้แกงปลากดทะเลแทนค่ะปลากดค่ะอันนี้กระเพาะมันแกงเผ็ดเลยค่ะดูใบส้มเก็บสดจากต้นมาเลยจ้าใบส้มแป้นภาควันนี้มีนี่ได้ไข่มาหน่อยเลยภาควันนี้มีมะระขี้นกค่ะมะระขี้นกแล้วก็ผักชีแล้วก็แตงกวาจ้ะกินข้าวกันค่ะเพื่อนมาจ้าดูใบส้มพี่เพิ่งชอบมากเลยพวกใบส้มพวกกระชายพริกไทยอ่อนพวกชอบกินมากเลย พอดีเล็กๆอยู่กับคนแก่ๆอยู่กับแม่เท้าอยู่กับยาบ้านพี่เพิ่งเรียนแม่เท้านะยายจังหวัดอื่นเดี๋ยวเลยค่ะยายบ้านพี่เพิ่งเรียนแม่เท้าพอเท้านี่กระเพาะปลากดร่อยมากละน้อยหาไปซ้ำบ่พ่อหมักกับส้มผักชีแปลไปหน่อยเผ็ดสะใจมีหัวมันด้วยค่ะเผ็ดร้อนเลยค่ะ
เอาใบส้มก่อนไปเผ็ดอร่อยเลยนำหมูเลยใบส้มอยู่ข้างหลังเลยพวกปลาแต่ว่าเนื้อจะน้อยกว่าปลาดุกนะพวกปลากดพวกปลาดุกจะร้อยว่าอย่างเลย
ดูดปลาขอใช้มือนะคะน้อยเนาะได้ปลาซดเนื้อหวานมาหัวปลาเลยได้ปะขาวหมดโอ้ยอร่อยจริงๆข้าวหมดแกงนานเลยกินปลาเล่นไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะ